จากที่เบบินคาเข้าใกล้ประเทศไทยตอนเหนือแล้วนะครับก็เป็นไปตามการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาว่าช่วงระหว่างวันที่ 16 ถึง 18 เนี่ยนะครับพายุดังกล่าวนะครับก็จะเข้ามาแตะเฉียดภาคเหนือของประเทศไทยนะครับซึ่งจะเห็นว่าพื้นที่ที่เฝ้าระวังณขณะนี้นะครับก็คือพื้นที่บริเวณภาคเหนือนะฮะตั้งแต่เชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านแม่ฮ่องสอนตรงนั้นเองก็จะมีฝนตกหนักพอสมควรเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังก็คือดินโคลนถล่มนะครับน้ำป่าไหลหลากนะครับแต่มีบางพื้นที่ที่ได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็คือที่จังหวัดเพชรบุรีแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์นะครับแล้วก็จังหวัดกาญจนบุรีซึ่งมีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่สำคัญแล้วก็มีปริมาณน้ำไหลเพิ่มมากขึ้นตามลำดับก็คือที่เขื่อนแก่งกระจานเขื่อนแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนะครับหลังจากที่ปริมาณน้ำไหลเข้าเนี่ยลดลงมาเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับแต่ว่าณขณะนี้เองนะครับปริมาณน้ำเริ่มสูงมากขึ้นนะครับเกือบเข้าใกล้จุดสูงสุดของคราวที่แล้วนะครับซึ่งตรงนี้เองอาจจะต้องเร่งมีการพร่องน้ำระบายน้ำเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็จากการติดตามการคาดการณ์พยากรณ์เรื่องของฝนเองก็พบว่าปริมาณฝนก็ยังคงตกอยู่นะครับต่อเนื่องอีกไปประมาณ 2-3 วันนั่นก็หมายความว่าน้ำอาจจะเข้าแก่งกระจานมากขึ้นกว่าเดิมนะครับซึ่งตรงนี้เองก็หน่วยงานปฏิบัติก็จะเร่งพร่องน้ำมากขึ้นแล้วก็แจ้งเตือนภาคประชาชนด้วยนะครับ